Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาทีพอดแคสต์แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีครับกลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงแก่นความคิดจากหนังสือ On Power ครับผมคือเล่มนี้จะพาเราไปทำความเข้าใจเรื่องอำนาจกันซึ่งมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยแต่เป็นพลังที่ส่งผลต่อชีวิตเราต่อเสรีภาพแล้วก็สังคมโดยรวมเลยครับหนังสือ On Power นี่ชี้ให้เห็นเลยนะครับว่าอำนาจเนี่ยเหมือนเป็นแกนกลางของประสบการณ์มนุษย์เราเลยก็ว่าได้มันเป็นตัวกำหนดเลยว่าเราจะมีอิสระหรือจะอยู่ภายใต้การควบคุมเอาล่ะครับเรามาเริ่มแกะความคิดสำคัญจากหนังสือเล่มนี้กันดีกว่าประเด็นแรกเลยที่หนังสือเน้นมากๆนะครับคือเรื่องอำนาจกับเสรีภาพเนี่ยมันแยกกันไม่ออกเลยค่ะอำนาจเป็นตัวตัดสินเลยว่าเราจะเป็นอิสระหรือเป็นทาสหนังสือเขาจำแนกรูปแบบอำนาจไว้หลายแบบเหมือนกันแต่มี2ประเภทหลักๆที่น่าสนใจมากใช่ไหมครับกับอำนาจเชิงบวก positive power ค่ะซึ่งเป็นการวางกรอบที่ชัดเจนดีค่ะถ้าเริ่มจากอำนาจเชิงลบนะคะตามที่หนังสืออธิบายเนี่ยคืออำนาจที่มันใช้การบังคับไม่ว่าจะแบบตรงๆหรือทางอ้อมก็ตามเพื่อจะจำกัดตัวตนเราจำกัดอำนาจอธิปไตยหรือเสรีภาพของคนตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆก็คงเป็นระบอบเผด็จการที่เข้ามาควบคุมสังคมจำกัดการแสดงออกหรือแม้แต่ควบคุมภาษาที่เราใช้กันแต่ว่าหนังสือก็ชี้ให้เห็นอำนาจเชิงลบแบบอ่อนๆด้วยนะคะที่เรียกว่า soft negative power นะคะแม้แต่ในระบอบประชาธิปไตยเองก็มีมีในประชาธิปไตยด้วยเหรอครับมีค่ะเช่นการรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ส่วนกลางมากๆหรือการที่อำนาจรัฐเนี่ยถูกใช้โดยระบบราชการหรือฝ่ายตุลาการที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงหรือบางทีก็เป็นการเปลี่ยนสถาบันต่างๆให้กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองไปซะงั้นในหนังสือเขาก็ยกตัวอย่างมุมมองที่หนังสือมีต่อแนวคิดมาร์กซิสต์บางส่วนที่มองว่าสิทธิมาจากรัฐหรือการใช้อำนาจของฝ่ายตุลาการในบางประเทศที่หนังสือมองว่าเป็นการขยายอำนาจเกินขอบเขตไปหน่อยพวกนี้ละค่ะคือตัวอย่างของอำนาจเชิงลบตามมุมมองในหนังสือนะคะครับเข้าใจแล้วครับก็คือเป็นอำนาจที่เข้ามาจำกัดควบคุมหรือบั่นทอนเสรีภาพของเรานั่นเองแล้วอำนาจเชิงบวกล่ะครับมันต่างกันยังไงค่ะสำหรับอำนาจเชิงบวกตามแนวคิดในหนังสือนะคะรากฐานของมันจะมาจากสิ่งที่สูงกว่าตัวรัฐเองอาจจะเป็นสิ่งสูงสุดหรือกฎธรรมชาติซึ่งในหนังสือจะอ้างอิงถึงพระเจ้าในบริบทของปรัชญาตะวันตกนะคะแล้วก็มองว่าประชาชนเนี่ยแหละคือเจ้าของอำนาจอธิปไตยตัวจริงเป้าหมายหลักของอำนาจแบบนี้ก็คือความผาสุกของคนส่วนรวมบนพื้นฐานของสังคมที่มีคุณธรรมเหมือนในคำประกาศอิสรภาพของสหรัฐอะไรแบบนั้นไหมครับใช่เลยค่ะอย่างที่ปรากฏในคำประกาศอิสรภาพของสหรัฐที่บอกว่าหน้าที่ของรัฐบาลคือการคุ้มครองสิทธิที่มีมาแต่กำเนิดของประชาชนไม่ว่าจะเป็นชีวิตเสรีภาพหรือการแสวงหาความสุขแนวคิดแบบนี้ก็จะเชื่อมโยงกับการกระจายอำนาจการคานอำนาจที่นักคิดอย่างจอห์นล็อกหรือมองเตสกี้เยเคยเสนอไว้แล้วก็มีอิทธิพลต่อการร่างรัฐธรรมนูญสหรัฐด้วยค่ะน่าสนใจครับพอพูดถึงเรื่องการควบคุมภาษาในอำนาจเชิงลบเมื่อกี้นี้ในหนังสือเขาขยายความเรื่องนี้ไว้อีกไหมครับเห็นว่าประเด็นนี้น่าสนใจมากมีค่ะหนังสือเชื่อมโยงเรื่องภาษาเข้ากับอำนาจโดยตรงเลยค่ะโดยแยกเป็นอำนาจเหนือภาษาหรือ power over language อันนี้จะเป็นเชิงลบนะคะเช่นการใช้ภาษาเพื่อแบบปั่นหัวคนโฆษณาชวนเชื่อหรือปลุกปั่นให้เกิดความแตกแยกซึ่งจะตรงข้ามกับพลังของภาษาหรือ power of language อันนี้จะเป็นเชิงบวกค่ะเช่นการใช้ภาษาเพื่อโน้มน้าวใจอย่างมีเหตุผลการแสวงหาความจริงหรือการส่งเสริมเสรีภาพในการพูดซึ่งในส่วนนี้หนังสือเขาก็แสดงความกังวลเหมือนกันนะคะต่อสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมการปลุกปั่นหรือ wokeism cancel culture นะคะโดยมองว่ามันเป็นความพยายามที่จะควบคุมวัฒกรรมหรือจำกัดมุมมองที่คนจะแสดงออกได้ซึ่งตามมุมมองของหนังสือนะคะก็ถือเป็นรูปแบบหนึ่งของการใช้อำนาจเหนือภาษาเหมือนกันค่ะโหประเด็นเรื่องภาษาการควบคุมความคิดนี่มันซับซ้อนจริงๆนะครับเนี่ยแล้วถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกเรื่องสิทธิที่พูดถึงกันก่อนหน้านี้หนังสือให้มุมมองไว้อย่างไรบ้างครับว่าจริงๆแล้วสิทธิของเราเนี่ย
มันมาจากไหนกันแน่ ค่ะ เรื่องสิทธิเนี่ยหนังสือ Unpower มีจุดยืนที่ชัดเจนมากค่ะ คือแย้งว่าสิทธิพื้นฐานต่างๆของเรา อย่างเช่น สิทธิในทรัพย์สิน ความคิด ศาสนา หรือร่างกายเราเองเนี่ยเป็นสิ่งที่มีอยู่โดยธรรมชาติ มันติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดเลย ซึ่งมาจากพระเจ้าหรือธรรมชาตินั่นแหละค่ะ และที่สำคัญคือมันมีอยู่ก่อนที่จะมีรัฐบาลด้วยซ้ำไป อ๋อ มีมาก่อนรัฐเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ ดังนั้นหน้าที่หลักกินจริงของรัฐบาลก็คือการเข้ามาคุ้มครองสิทธิเหล่านี้ไม่ใช่เป็นคนสร้างขึ้นมา ซึ่งแนวคิดนี้ก็สอดคล้องกับคำประกาศอิสรภาพ แล้วก็แนวคิดของเจมส์เมดิสันหนึ่งในผู้ร่างรัฐธรรมนูญสหรัฐค่ะ มุมมองแบบนี้มันก็จะต่างกันคนละขั้วเลยกับแนวคิดที่ว่าสิทธิเป็นสิ่งที่รัฐเป็นคนมอบให้ ซึ่งหนังสือก็จะเชื่อมโยงแนวคิดแบบหลังนี้กับแนวคิดมาร์กซิสต์บางส่วน หรือมุมมองก้าวหน้าบางแนวคิดตามที่หนังสือกล่าวถึงนะคะเพราะถ้ามองว่าสิทธิมาจากรัฐเนี่ยมันก็หมายความว่ารัฐก็ย่อมมีอำนาจที่จะนิยามจำกัด หรือแม้แต่เพิกถอนสิทธินั้นได้ เพื่อเป้าหมายส่วนรวมบางอย่าง ซึ่งหนังสือมองว่ามันมีความเสี่ยงที่อาจจะนำไปสู่ระบอบเผด็จการได้ ในหนังสือยังอ้างถึงแนวคิดบัญญัติสิทธิฉบับที่ 2 ของประธานาธิบดีรูสเวลล์ในสหรัฐนะคะที่เน้นเรื่องสิทธิทางเศรษฐกิจและสังคมว่าเป็นการขยับไปในทิศทางที่รัฐเป็นผู้กำหนดสิทธิมากขึ้นตรงนี้ล่ะค่ะคือสิ่งที่หนังสือมองว่าเป็นการปะทะกันของโลกทัศน์พื้นฐานเลยเกี่ยวกับธรรมชาติของสิทธิว่ามันมาจากไหนกันแน่อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือหนังสือมองว่าจุดยืนเรื่องที่มาของสิทธินี่เอง ที่เป็นตัวกำหนดความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจรัฐกับเสรีภาพของประชาชนเลย พอเข้าใจเรื่องสิทธิแล้ว เสรีภาพในมุมมองของหนังสือเอง ก็คงจะเชื่อมโยงกับเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งเลยใช่ไหมครับ แน่นอนค่ะหนังสือเชื่อมโยงเสรีภาพเข้ากับสิทธิธรรมชาติแล้วก็อำนาจเชิงบวกอย่างชัดเจนเลยเสรีภาพในความหมายนี้มันไม่ใช่แค่การอยากทำอะไรก็ทำตามใจชอบนะคะแต่เป็นอย่างที่หนังสืออ้างคำพูดของโทมัสเจฟเฟอร์สันไว้คือการกระทำที่ไม่ถูกขัดขวางตามเจตจำนงของเราภายในขอบเขตที่กำหนดโดยสิทธิอันเท่าเทียมกันของผู้อื่นอ๋อ คือมีขอบเขตไม่ใช่ไร้ขีดจำกัด ใช่ค่ะขอบเขตนั้นก็คือสิทธิของคนอื่นนั่นเองดังนั้นกฎหมายที่ดีเนี่ยก็ควรจะมีไว้เพื่อรักษาเสรีภาพตามแนวคิดของจอห์นล็อกแต่ในทางกลับกันนะคะหนังสือก็เตือนไว้เหมือนกันว่ากฎหมายที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยก็กลายเป็นเครื่องมือของเผด็จการได้เหมือนกันแล้วก็ดูเหมือนจะมีแนวโน้มว่าเสรีภาพมักจะค่อยๆถูกกัดกร่อนโดยอำนาจรัฐไปเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปค่ะครับจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลยนะครับทั้งเรื่องประเภทของอำนาจทั้งเชิงบวกเชิงลบเรื่องภาษาเรื่องสิทธิเสรีภาพสรุปแล้วหนังสือ On Power เนี่ยต้องการจะสื่อสารประเด็นสำคัญอะไรกับผู้อ่านครับแล้วการที่เราทำความเข้าใจแนวคิดเหล่านี้มันมีประโยชน์ยังไงในชีวิตจริงบ้างครับค่ะการที่เราเข้าใจกรอบคิดเรื่องอำนาจแบบต่างๆที่หนังสือนำเสนอนะคะมันช่วยให้เราเท่าทันกลไกต่างๆที่ทำงานอยู่ในสังคมได้ดีขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองข่าวสารหรือแม้แต่กระแสต่างๆในโซเชียลมีเดียที่เราเจอทุกวันมันช่วยให้เรามองเห็นการใช้อำนาจในรูปแบบต่างๆได้ชัดขึ้นทั้งการปั่นหัวหรือการจำกัดเสรีภาพที่อาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวการวิเคราะห์ในหนังสือ On Power เนี่ยมันช่วยกระตุ้นให้เรากลับมาคิดเชิงวิพากษ์เกี่ยวกับอำนาจในชีวิตประจำวันของเราเองแน่นอนค่ะว่าหนังสือเล่มนี้นำเสนอมุมมองที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงแล้วก็มีข้อโต้แย้งที่น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่สนใจอยากจะเจาะลึกแนวคิดพวกนี้หรือดูบริบททางประวัติศาสตร์เพิ่มเติมนะคะหนังสือเล่มนี้ก็มีรายละเอียดให้อ่านต่อได้อีกเยอะเลยค่ะครับผมการเจาะลึกหนังสือ On Power วันนี้ทำให้เราได้เห็นมุมมองเกี่ยวกับธรรมชาติของอำนาจแล้วก็ผลกระทบของมันที่มันซับซ้อนจริงๆนะครับใช่ค่ะแล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คบคิดกันต่อนะคะว่าการที่เราตระหนักถึงรูปแบบแล้วก็การใช้อำนาจที่แตกต่างกันเหล่านี้ตามที่หนังสือได้ชี้ให้เห็นเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อมุมมองที่เรามีต่อเหตุการณ์ปัจจุบันหรือประเด็นถกเถียงต่างๆในสังคมที่เรากำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้ได้อย่างไรบ้างก็น่าเก็บไปคิดต่อทีเดียวค่ะครับน่าคิดมากๆครับขอบคุณมากครับที่มาร่วมเจาะลึกประเด็นนี้กันในวันนี้แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจความรู้น่าสนใจครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณหากคลิปนี้มีประ
ร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ